สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพอดแคสต์ EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับซึ่งอยู่กับใครครับวันนี้เอ่อผมก็9ครับกับ EP ก่อนด้วยกันกับ EP ที่เคยมาก็รับเชิญใหม่ครั้งครับซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรครับผมจะอยากพูดเรื่องดนตรีแล้วคราวนี้ผมอยากให้คุณโอดินแบบเริ่มด้วยนะในเรื่องดนตรีผมขอเกริ่นก่อนนะว่าตอนปีการศึกษาที่ผ่านมาปี68ทั้งสองเราอยู่ม.3 แล้วเราได้ฟอร์มวงดนตรีชื่อว่าซิกตักกินแต่ถ้าผวนคำมันก็จะได้อีกอย่างหนึ่งนะครับแต่เอาเป็นว่ามันเริ่มเราทำการแสดงถึง 2-3 ครั้งครั้งแรกจะไม่นับก็ได้นะเพราะว่าเราไปคัดแล้วไม่ผ่านจริงก็คือตอนนั้นซ้อมเพลงมันเป็นแบบออดิชั่นเราเลือกเพลงมันมีปัญหาเยอะมากตอนนั้นเราเพิ่งมาเริ่มดนตรีเราไม่รู้อะไรเลยเราต้องมาถามครูนู่นนี่นั่นแล้วอย่างที่สองคือมันมีคนมาจองห้องดนตรีเยอะมากถึงแม้ว่าเราอาจจะแบบไงมันคือแล้วแต่ว่าคนอื่นหลายคนก็ไปจองด้านนอกแต่เราไม่อยากเสียตังค์เพราะเราไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าตอนนั้นโคตรเคออติกมากมีคนหนึ่งเป็นมือกลองเขาแบบตีเขาเป็นคนที่ตีโหดมากนะเขาเก่งดนตรีหลายอย่างเลยทั้งกีตาร์เบสกลองคีย์บอร์ดที่หนึ่งแล้วตอนผมเป็นมือคีย์บอร์ดเนาะไม่ใช่สิตอนนั้นไม่มีคีย์บอร์ดผมเป็นนักร้องและมีอีกคนหนึ่งก็เป็นนักร้องส่วนโอดินเป็นมือกีตาร์แล้วก็เขาเป็นมือกลองแล้วบางครั้งแบบเขาก็เล่นอะไรบ้าๆไม่รู้จนเราโมโหหนักแล้วตอนที่ออดิชั่นเราไม่ผ่านแต่ตัดมาที่ตอนเดือนพฤศจิกายนกับธันวาเราได้เริ่มเล่นเราได้ไปเข้างานเป็นงาน The Day of Pride ของโรงเรียนแล้วเราได้แสดงจริงเอาจริงออดิชั่นครั้งนี้ไม่ได้เป็นการออดิชั่นสดเหมือนครั้งก่อนจะเป็นการส่งไฟล์คลิปซึ่งเราได้เริ่ม2เพลงก็คือฤดูร้อนของวงพาราล็อกแล้วก็สมสารของเซนโลโซก็คือตอนนั้นแต่คราวนี้ผมเป็นมือคีย์บอร์ดและแล้วมีอีกคนหนึ่งเป็นนักร้องเขาเคยมีประสบการณ์นะครับเพราะว่าเขาเคยไปเรียนโรงเรียนนักร้องเพลงมาก่อนส่วนโอดีก็เป็นมือกีตาร์มีอีกคนหนึ่งเป็นมือเบสอีกคนหนึ่งตีกลองแล้วเราก็ได้ไปตอนแรกเราจะเลือกห้องเขาเรียกห้องดนตรีของโรงเรียนตอนช่วงออดิชั่นเราซ้อมกันหนักมาก6 โมงกว่าจะได้กลับแล้วหลายครั้งที่แบบเราเล่นเราเล่นไม่ค่อยได้ผมว่าการเล่นฤดูร้อนเนี่ยน่าจะเป็นการอะไรที่ยากสุดแล้วมั้งเพราะว่ามีการสลับคอร์ดกันเยอะมากแต่ในที่สุดเราก็ผ่านแล้วก็ได้แสดงจริงแต่ว่ามีปัญหาหนึ่งคือผมปรับเสียงคีย์บอร์ดดังไปเพราะผมรู้สึกว่าเสียงคีย์บอร์ดมันน้อยแล้วก็โดนด่าด้วยแต่เอาเป็นว่าถือว่ามีประสบการณ์แล้วกันแล้วตอนหลังออดิชั่นเสร็จแล้วผมชนะใช่ไหมผมจะต้องในห้องดนตรีของโรงเรียนมันเต็มแล้วผมก็เลยตัดสินใจไปจองด้านนอกโดยไปจองถึง2 ครั้งครั้งแรกเป็นที่1ถ้ามันเป็นห้องดนตรีที่แบบใน Google Map มันยังผิดเลยมันอยู่ในตอกซอกซอยลึกๆกันหน่อยอยู่แถวประตูช่างเผือกสำหรับหลายคนแล้วมันไกลจากบ้านมากโดยเฉพาะคุณโอดินเพราะว่าคนอยู่สารพีแต่นู่นนี่ตัวเมืองเลยใกล้คูเมืองด้วยซ้ำแล้วในตัวร้านมีนักดนตรีหลายคนมาเล่นด้วยเครื่องดนตรีก็คุณภาพเลยนะไม่ได้มีปัญหาเหมือนของทางโรงเรียนแต่ว่ามีความรู้สึกแปลกๆก็คือตรงที่ว่ามีการสูบใบพิเศษพืชสีเขียว
เยอะมาก มันแบบเยอะจริงถ้าผ่านไปก็แบบมีสูบแล้วขอสารภาพนะตอนที่ผมระหว่างเล่นผมรู้สึกมีความสุขเลยไม่รู้หัวปืดเลย เดี๋ยวก็คือตอนนั้น คือคุณได้กลินผมพืชสมุนไพรนั้นแล้วคุณก็มีความสุขขึ้นมาเลยเหรอ ใช่ครับ แต่ไอ้ต้องยอมรับจริงคือตอนที่ผมอยู่ในร้านนั้น อันนี้ผมไม่รู้มันเกี่ยวกับสมุนไพรนั้นไหมแต่ตอนที่เล่นผมปวดหัวมาก แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะผมเมารถมากกว่าในระหว่างทางไม่น่าแล้วด้วย เพ ความ ราะว่า ที่ ต้องอัดรถด้วย ใช่ แล้วด้วยความที่มีสมุนไพรมาเกี่ยวอีกยิ่งหนักกว่าเดิม ก็คือการซ้อมเพลงของพวกเรานี่กลายเป็นเทศกาลอย่างอื่นไปแล้ว ใช่ไหมครับ แต่ก็มีครั้งหนึ่งก็คือการซ้อมครั้งต่อมา ตอนนี้ไปสันทรายคือแถวบ้านผมซึ่งไม่ไกลมากที่จะตัวเมือง แต่ว่าไม่ได้ซ้อมนานขนาดนั้นเพราะว่าตัวนักร้องไม่สบาย และผมจะต้องเป็นหัวหน้า แต่ว่ามันมีปัญหาก็คือตัวมือกลองกับเบสคิดว่าตัวเองแบบซ้อมได้ดีแล้ว ก็เลยคิดว่าพอละจะไปกินหมูกระทะใกล้ๆแต่เขาไม่พูดเรื่องหมูกระทะนะแต่กูวุ่นวายเลยผมก็เลยซ้อมได้ไม่ก็แค่1 ชั่วโมงเท่านั้นแล้วก็ไป แล้วก็ครั้งสุดท้ายอันนี้ผมว่าสำคัญนะชื่อ Emotional Junior คือเป็น สำหรับ งานของ กิจกรรมของวันวาเลนไทน์มันสลับทุกห้องด้วยระดับชั้นไม่รู้เขาแข่งกันหรือเปล่า แต่เขายังไม่ได้บอกคนอะไรเลย ก็คือคือเขาเตรียมการมาตั้งแต่ธันวาแล้วโดยตัวนักร้องเลือกเพลง5 เพลงเลยหลายเพลงผมไม่รู้ผมไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำมีแค่เพลงเดียวที่ผมรู้และมีเพลงจากนักร้องแค่2 คนที่ผมรู้ที่เหลือผมไม่รู้จักแม้แต่นักร้องไม่รู้จักแม้แต่เพลงเลยแต่ผมไม่ค่อยฟังเพลงไทยเท่าไหร่สมมติจะฟังเพลงรับ เช่นKanye West Kendrick Lamar Tyler the Creator ของไทยอาจจะฟังบ้างเช่น Slot Machine แต่ไม่ค่อยได้ฟังขนาดนั้นหรอกหรือจังโอมแล้วก็เหมือนกับคนอื่นด้วยเรื่องของโอดินใช่ไหมหรือว่าโอดินฟังเพลงไทยด้วย ไม่ฟังเลยสักนิดฟังแต่เพลงอังกฤษ แล้วตอนนั้นคือแบบแต่ก็มีเวลาแต่งตัวตั้งเยอะแหละตอนแรกพ่อแม่อยากให้เราแบบซ้อมตั้งแต่เนิ่นๆแล้วแต่เราไม่อยากเพราะว่าเรากลัวพ่อเองบอกว่าซ้อมไปทำไมในสุดประมาณสักสัปดาห์ช่วงโค้งสุดท้าย2 สัปดาห์เราก็เริ่มไปจองห้องดนตรีเพื่อไปซ้อมมันก็มีอุปสรรคมากมายเพราะเนื่องจากว่าตัวนักร้องมีปัญหาคือที่ขาทำให้ไม่สามารถมาเรียนได้ทำให้เขาไม่สามารถแบบมาตรวจมาดูมาร้องได้ ก็เลยไปเชิญไตเติ้ลเรียนนักร้องอีกคนแต่ในห้องแต่เขามีปัญหาเรื่องเขาจะกวนตีนนิดนึงหรืออะไรไม่รู้ขอโทษนะถ้าผมพูดถึงเขานั้นแต่เขาแบบไม่ได้แบบฝึกอะไรขนาดนั้นไม่รู้มีประสบการณ์หรือเปล่าเขาก็เลยแบบขอเปลี่ยนเรื่องเพลงก็เลยตัดเรื่องเพลงที่เขาคิดว่าถนัดก็คือเปลี่ยนเพลงยกใจเลยแล้วก็พอเล่นผ่านไปใช่ไหมไปมาก็มีครูมาดูมีคนนู้นคนนั้นมาเนี่ยแล้วจะดูเวลาแล้วไม่น่าจะพร้อมบวกกับการซ้อมเนี่ยมันซ้อมกับอีกฝั่งด้วยเพราะว่าในห้องเรามันจะมีอีก2 กลุ่มก็คือกลุ่มผู้ชายกับกลุ่มผู้หญิงแล้วพวกนี้ก็เล่น5 เพลงกันมันลำบากมากเพราะว่ามันต้องแบ่งเวลากันนู่นนี่นั่นบางครั้งมันก็สลับกันวุ่นวายหมดเลยเขาก็เลยตัดสินใจแบบเลือกที่จะตัดเพลง2 เพลงออกแล้วก็เลือกเพลงใหม่ให้ด้วยที่เขาคิดว่าพวกเราเล่นกันได้ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายแล้วช่วง2 วันสุดท้ายก่อนแสดงจริงเสาร์อาทิตย์เราได้ทำการไปซ้อมที่เดิมที่เราเคยไปตอนวันที่2ของการเล่นครั้งแล้วก็คือแถวสันทรายเขามีอุปกรณ์ดีนะแล้วก็มีห้องเก็บเสียงดีด้วยแล้วแต่ไอ้ที่นั้นมันมีคนจองมากน่าจะดังมากโดยเฉพาะหมู่
พวกแบบนักเรียนในโรงเรียนใหญ่ของเชียงใหม่เช่นปิ๊งวาลีผมเลยว่าแล้วก็เล่นได้ดีอยู่นะแต่ว่ามันอึดอัดหน่อยอาจจะแบบต้องเปลี่ยนต้องออกไปแต่คราวนี้คือคนนักร้องที่เจ็บขาอย่างนั้นได้กลับมาอีกแล้ว แต่อาจจะต้องลำบากนิดนึงต้องมีคนคอยพยุงก็เลยแบบพอช่วยได้ แต่มีครั้งหนึ่งอันนี้ผมขอบคุณนะเป็นลุงเขาสอนดนตรีแล้วตอนแรกผมจะติดต่อเพราะผมจะเรียนพิเศษเปียโนเนอะเขาได้มาแล้วก็มาเขาจะสงสัยว่าเราซ้อมอะไรอยู่ก็เลยมาดูแล้วก็มาช่วยแบบนักร้องให้ร้องดีๆอะไรพวกนี้นั่นโดยเพลงที่เล่นก็มีแพ้ทางปูยังใครแล้วก็ภูมิแพ้กรุงเทพตอนแรกจะมีแก้มน้องนานนัดแดงกว่าใครแล้วแต่ว่าตัดออกไปเพราะว่าไม่รู้ว่าครูแนะนำตัดออกไปเลยเพราะไม่มีเวลาซ้อมแล้วแต่เพลงนั้นง่ายมากนะมีคอร์ดแค่ 2-3 อันเองหลักๆแล้วพอถึงวันจริงเราก็แบบแสดงได้สบายเลยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ก็คือว่ามีสีสันอะไรนู่นนี่นั่นด้วยเพราะมีการตกแต่งคุณโอดินคุณคิดยังไงกับการแสดงที่ผ่านมาทั้งหมดเลยตั้งแต่แรกก็อันแรกเนี่ยคือที่เราแสดงแฟชั่นไลท์กันซึ่งมันเป็นช่วงปีไหนนะ2025หรือเปล่าใช่ครับ24ตอนนั้นเราม2หรอม.3ม.3แล้วก็ตอนนั้นแสดงแค่เพลงเดียวเพราะว่าเป็นเทศกาลแข่งขันด้วยตอนนั้นต้องส่งออดิชั่นนั่นแหละแต่เราซ้อมได้ซ้อมไหมนะเหมือนจะซ้อมอยู่ใช่ไหมตอนแรกเราเอาเพลง Sweater Weather แต่ว่ามือเบสของพวกเราเนี่ยบอกว่ามันยากเกินแล้วก็ร้องก็บอกยากด้วยผมก็เสียดายนะผมคิดว่าเพลงนั้นดีกว่าแล้วก็พอแสดงเนี่ยผมจำรายละเอียดไม่ได้แต่ว่าพอแสดงเนี่ยคือโดยทุกคนเนี่ยเล่นเงียบมากซึ่งผมก็เล่นเงียบเหมือนกันเพราะผมเล่นเงียบตามเพราะถ้าเกิดผมเล่นดังคนเดียวมันจะแปลกๆกันเล่นเงียบแล้วมันมีหลายคนเนี่ยที่คอมเมนต์ว่าไม่ได้เสียงอะไรเลยแล้วก็บอกหลายคนก็บอกว่านักร้องเนี่ยอีกคนนึงซึ่งนักร้องมี2คนก็คือคุณกับอีกคนนึงคือคุณนีโน่ใช่ไหมครับและคนนีโน่เนี่ยได้บอกว่ามีได้ยินว่ามีคนพูดว่าเพลงอะไรวะแล้วผมเนี่ยตอนที่ผมแสดงผมเห็นรีแอคชั่นของคนเนี่ยคือจืดมากไม่มีใครตื่นเต้นไม่มีใครเลยและกรรมการเนี่ยก็บอกว่าพอเล่นจบเนี่ยกรรมการบอกว่าว้าวเป็นเพลงที่เงียบมากเป็นกระชานะครับซึ่งพอฟังความคิดเห็นกรรมการเสร็จทุกคนเนี่ยในวงวิ่งหนีกันไปเลยครับวิ่งเข้าหลังตึกเลยครับอายมากครับเพราะว่าเล่นห่วยจริงๆครับนั้นก็เป็นประสบการณ์แต่ผมก็ได้หนีนะผมแบบกลับบ้านเลยนั่นแหละก็ไอ้กันดีกับบ้านไม่ดูพ่อแม่มารับเลยไงเขาไม่รู้จะไปร้องตรงไหนก็ดีหมดเลยนั่นเลยแล้วอันที่2นะครับ Day of Pride อันที่2ก็คือThe Day of Pride ก็คือเราแสดง2เพลงเป็นงานประจำปีของมาดีของโรงเรียนที่จะมีขายของมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแล้วก็มีวงดนตรีแสดงด้วยซึ่งตอนนั้นเราแสดง2เพลงก็คือฤดูร้อนแล้วก็เพลงสมสารซึ่งเราก็ได้ซ้อมกันทั้งในโรงเรียนและข้างนอกด้วยที่คนบอกว่ามีร้านที่สมุนไพรแล้วก็ร้านที่อยู่ในสันทรายนั่นแหละแล้วที่เราซ้อมกันแล้วก็ซ้อมกันเยอะอยู่แล้วก็แต่พอเล่นจริงเนี่ยก็ตัวผมเนี่ยผมเป็นมือกีตาร์และผมคิดว่าผมเล่นเบาไปเพราะว่ามือคีย์บอร์ดครับผมเล่นดังไปปรับเสียงก็อาจจะยังไม่ค่อยดีมากแต่ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับและกรรมการเนี่ยก็บอกว่าก็โอเคนะแล้วก็บอกว่ามือกลองเก่งมากซึ่งตอนนั้นโชคดีเนี่ยที่มีคนดูไม่เยอะมากส่วนใหญ่เป็นคนจากห้องเราส่วนใหญ่เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยที่เราเล่นกันแย่มากแล้วก็ผิดเนี่ยมีแต่คนมาดูแบบ30คนอะไรเงี้ยเยอะมากแล้วแบบว่ารีแอคชั่นของเขาแบบหน้าจืดหมดเลยซึ่งแบบขอโทษที่ต้องมาดูอะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะครับซึ่งครั้งที่2เป็นอีกครั้งแรกเยอะเลยแล้วครั้งที่3ก็คือ Emotion Journey ก็คือเป็นงานของห้องนะครับซึ่งจะมี2กลุ่มก็คือกลุ่มผู้ชายซึ่งจะมีผมกับคุณก้าวนะครับแล้วก็มีอีกแล้วก็มีฝ่ายผู้หญิงนะครับซึ่งฝ่ายของผู้ชายเนี่ยคือทีมผมเล่นเพลงภูมิแพ้กรุงเทพแพ้ทางรูของยาไคแล้วก็ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเล่นเพลงHeater ของ Canon Gray อะไรวะ Perfect Pairเซอร์ซองอะไรนะอันนี้ Enchanted Taylor Swift ใช่มีไหมดูออกมันดีนะแล้วก็มีเพลง Happy Birthday ด้วยเพราะเป็นวันเกิดของมือกลองซึ่งอันนี้แม่มือกลองใช่ซึ่ง
ตอนแรกผู้หญิงวงผู้หญิงเนี่ยเล่นก่อนก็พวกเขาเล่นได้ดีมากนะแล้วก็ต่อมาก็เป็นวงพวกเราแล้วเปิดด้วยเพลงผู้แพ้กรุงเทพก่อนแล้วค่อยแพ้ทางแล้วก็บลูใช่ไหมครับนั่นแหละซึ่งผู้แพ้กรุงเทพเนี่ยที่เราเล่นกันคุณเล่นคีย์บอร์ดเหมือนเดิมผมก็เล่นกีตาร์ซึ่งผมเนี่ยคือตอนแรกผมซ้อมมานี่คืออยากจะระบายมากคือผมซ้อมมาแล้วก็คือแบบผมดูคอร์ดใน YouTube มาอะไรต่างๆก็ซ้อมไปแต่ว่าตอนมาแสดงจริงเนี่ยมือกลองเนี่ยคืออยู่ดีก็เอาบอกให้ผมดูคอร์ดเฉยเลยทั้งที่ผมก็ซ้อมมาแล้วมันเป็นอันแตกต่างครับผมก็เลยเล่นผิดหมดเลยเพราะว่าคอร์ดมันไม่เหมือนกันที่ผมเคยซ้อมมาแล้วผมก็ต้องดูด้วยแบบเล่นผิดหมดเลยผมก็เลยช่างมันประมาณการเพลงผมช่างมันแล้วก็เล่นของผมที่ซ้อมมาก็เลยปฏิบัติต่อได้ผมก็เลยเล่นผิดหมดเลยแค่นั้นแบบน่าอายมากผมไม่ชอบ จะเชื่อผมที่ผมเล่นมันค่อนข้างอินดิเพนเดนต์หน่อยแต่ช่วงบทสุดท้ายมีการเปลี่ยนคอร์ดเพราะว่ามีคนแนะนำให้เปลี่ยนเป็นคีย์อะไรสักอย่าง ใช่ผมก็โดนเปลี่ยนผมก็เล่นผิดหมดเลยและเพลงต่อมาก็คือแพ้ทางเปิดมาผมก็เป็นกีตาร์ผมก็โซโล่ก่อนผมว่าผมก็โซโล่ได้ดีอยู่นะแล้วก็เป็นคอร์ดก็เพลงนี้ก็ถือว่าผมทำได้ดีแต่คนทำได้ดีไหมเพลงนี้ แน่นอน แล้วแต่ว่ามีปัญหาคือตอนหนึงประมาณกลางเพลงผมเผลอทำปิกตกเพราะผมดีดแรงมากแล้วเผลอทำตกผมก็เลยไม่รู้ทำไงก็เลยหยิบปิกขึ้นมาก็เล่นซึ่งมันขัดจังหวะแล้วเสียงกีตาร์หายไปช่วงหนึ่งทั้งที่ผมควรจะใช้มือเล่นต่อก็ได้แต่ผมกลับเลือกที่หยิบขึ้นมามันก็ทำให้เสียจังหวะนิดนึงแต่ก็ยังโอเคดีกว่าอันแรก แล้วก็เพลงสุดท้ายบูเรียงใครผมว่าเป็นเพลงที่ยากนะ ใช่ยากจนผมต้องเลิกเล่นนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเพลงนั้นเพราะมันยากแล้วก็ให้ ผมไม่ได้ซ้อมหรอก ซ้อมนะแต่ว่ามันต้องมีกีตาร์2 คนด้วยแล้วก็แบบว่าอินโทรมันยากมากผมคิดว่าผมน่าจะเล่นไม่ได้ก็เลยตัดออกไปแล้วให้มือกลองเล่นคอร์ดเพราะเขาเล่นกีตาร์เก่งที่เก่งมากแล้วคนเล่นกลองก็เป็นอีกฝ่ายหนึ่งจากวงผู้หญิงแทนมาเล่นแทนผมก็เลยไม่เล่นเพลงนั้นซึ่งวิดีโอทั้งหมดเนี่ยถูกถ่ายและลงในช่องโอเวอร์ลินนะสามารถไปติดตามได้ครับแล้วมีอะไรอีกเชียร์ที่พูดถึง คุณคิดว่ามันดีไหมที่มีประสบการณ์แบบเนี้ย มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากนะครับ ซึ่งมันก็ได้หลายอย่างทั้งความรับผิดชอบที่ต้องซ้อม ความดนตรีนั่งดนตรี ความกล้าแสดงออก แล้วก็มีอีกหลายอย่างที่ได้ฝึก ซีโรนี้ได้ทำให้คุณสนใจในกีตาร์เรื่องประสบแล้วก็คิดอยากทำวงไหม ผมไม่ค่อยอยากจะทำวงขนาดนั้น แต่ว่าผมเป็นศิลปินเดี่ยวดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าจะทำอะไรก็ได้เรื่องของผมประมาณนั้น แต่ถ้ามีโอกาสที่อยากโคแลบไหม คอลแลบก็คอลแลบแน่นอนครับ ผมก็อยากคอลแลบทุกคนหลายคนเพราะว่าทำเพลงคนเดียวก็คอลแลบเป็นเรื่องปกติของการทำเพลงนักร้องเดียว แล้วคุณเคยแบบสมมติอยากทำบีทแต่คุณแบบไม่อยากใช้บีททำบีทเองในคอมอะไรพวกเนี้ยคุณอยากคิดแบบจะเอากองชุดมาทำบีทเสียงบีทไหม อ๋อก็เคยคิดนะถ้าเกิดว่าผมมีเงินเยอะแล้วอะไรอย่างนี้มีเงินเยอะมากผมก็อาจจะซื้อสตูดิโอซื้ออุปกรณ์ดนตรีทุกอย่างมาเลยในสตูดิโออาจจะเช่าออฟฟิศของพ่อคุณจะโปรโมทชอบบริษัทพ่อคุณไหมครับ ไม่เป็นไร แน่ใจเหรอ ครับเพราะว่าไอออฟฟิศนั้นมันจองไปแล้ว3 ปี ไม่ถึงโปรโมทอสังหาริมทรัพย์ของพ่อคุณ ไม่แล้วกันมันไม่มีใครซื้อเพราะว่าคนดูส่วนมากไม่ได้โตขนาดนั้นตังค์พอที่จะซื้อ แต่ก็ดีกว่าปล่อยให้พลาดโอกาสครับนำขึ้นที่ติดต่ำ แล้วคุณลองถามผมก็ได้นะ เรื่องบริษัท ไม่เรื่องดนตรีอะไรที่ผ่านมา คุณบอกว่าคุณกำลังลองเคยลองทำโปรดิวซ์เพลงที่เป็นแนวเครื่องดนตรีญี่ปุ่นอะไรสักอย่างคุณถึงไหนนะครับตอนนี้ ผมไม่ได้ทำเลยเพราะว่าขี้เกียจ โอเคครับแล้ว มันเป็นโปรเจกต์ที่แบบพับไว้อะ ผมก็เข้าใจเพราะมีโปรเจกต์เยอะเหมือนกันแล้วคุณเนี่ยช่วงนี้ฟังเพลงแนวอะไรบ้างครับและศิลปินใครบ้างอะไร ก็เป็นวงควีนรู้จักไหม ครับแน่น ข อ อน งเฟรดดี้เมอร์คิวรี ระดับโลกครับ แต่ก็ฟังเพลงนิดหนึ่งอย่างมีเพลงหนึ่งเป็นเพลงดังมากเพลงเนี้ยเขาบอกว่าห้ามเล่นในร้านขายดนตรีเด็ดขาดเพราะเจ้าของร้านจะโมโห ก็คือเพลงStairway to Heaven ของ Led Zeppelin แล้วก็ King Crimson เอาจริงอ่ะชื่อสแตนตัวละครหนึ่งโจโจเดียโบโทก็มาจากชื่อวงนั้น ครับก็ มันเป็นวงที่เก่าแก่แต่มันมีอินฟลูเอนซ์เยอะแล้วก็มีนักร้องคนหนึ่งผมว่าเพราะนะชื่อเดวิดซิลเวียน
แล้วผมก็อาจจะแบบฟังแบบJ-pop City นิดหนึ่งเช่นมาริยาทาเกอุจิหรือทัสโร่ยามาชิตะ ซึ่งJ-pop City เนี่ยมันเป็นยังไงครับคือผม มันเป็น ไคย แนวยุค 80อะไรเนี่ยเพลงญี่ปุ่นสมัยยุค 80 เอาจริงตอนนี้มันก็แบบไม่มีใครพูดถึงเท่าไหร่แต่ว่าตอนช่วงสมัย 2018-2019 จู่ๆเพลงพลาสติกหรือของมาริยาทาเกอุจิมันจู่ๆมันมาในอัลกอริทึมอะแล้วคนก็ชอบหลงรักมันอะเอาจริงถ้าผมก็แนะนำให้คนอื่นไปฟังก็ได้นะแต่เพลงของทัสโร่ยามาชิตะก็จะหาฟังยากหน่อยเพราะเขาไม่ยอมลงฟรีแบบสตรีมมิ่งเขาต้องการแบบลงในแผ่นซีดีDVD ไม่ใช่สิ แล้วก็ไวนิลด้วยจะมีอะไรต่อครับ ในเรื่องดนตรีล่ะ ที่คุณกับฟอร์ม คุณเริ่มเล่นเปียโนตั้งแต่อายุเท่าไหร่ 9 ขวบ แล้วคุณเล่นดนตรีคืออย่างอื่นเป็นไหม ไม่เป็นเลยผมสารภาพ แล้วอยากถ้ามีโอกาสอยากจะเรียนรู้ดนตรีอื่นไหม แน่นอน แล้วคิดว่าดนตรีต่อไปที่จะเรียนเป็นอะไร กองไม่ก็เบส ครับ แซกโซโฟนก็น่าสน คุณมีอะไรอยากจะพูดหรือถามผมเพิ่มเติมไหม ไม่มีแล้วนะ ก็น่าจะเป็นเวลาสมควรแล้วที่เราจะปิด EP นี้นะครับกับคุณ เก่า ครับ ซึ่งก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ถ้าเกิดอยากให้ทำอีกนะครับก็สวัสดีครับ ครับ